ดีครับผมโอ้ยคันตาบางทีก็หลุดบ้างนั่นบ้างนะเพราะว่าผมเป็นเหมือนผมเป็นเหมือนแบบเป็นโรคหลายอย่างนะผมเริ่มแก่มาล่าสุดเนี่ยไม่กี่เดือนนี้เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นแพนิคก็ได้นะเขาก็ให้เหตุผลมาในใบรับรองแพทย์เป็นแพนิคก็ได้คิดอะไรมากไม่ได้บางทีก็ขอกำลังใจต้องอยู่กับลมหายใจนะเธอรบร้องให้บอกว่ายังรักกันอยู่ไหมเพราะสิ่งที่ฉัน